เฮ้ยเปิดกูตั้งแต่ชาติที่แล้วมั้งไม่คิดจะปิดบ้างหรอไงเช้าก็เปิดกลางวันก็เปิดกลางคืนก็ไม่คิดจะปิดกูอีกไอ้มนุษย์ขี้เกียจทั้งหลายนี่กูหลอดไฟนะโว้ยไม่ใช่พนักงานโอทีที่จะต้องมาทำงานทั้งวันทั้งคืนแบบนี้มึงนอนหลับจนตอนนี้เวลา9 โมงแล้วยังไม่คิดจะตื่นแต่กูยังต้องสว่างตลอดเวลายุติธรรมตรงไหนวะค่าไฟขึ้นแล้วมึงกลับหันมามองหน้ากูทำไมก็เป็นเพราะมึงเองนั่นแหละเวลาไม่อยู่ห้องมึงลุกไปไหนก็ไม่รู้แต่ไฟที่ตัวกูก็ยังต้องเปิดรอมึงตลอดเวลาสมองของมึงคงโดนปิดไปหมดแล้วจึงทำให้มึงปิดสวิตช์ไฟให้กูไม่เป็นมึงคิดว่าอยากประหยัดไฟช่วยโลกแต่มึงไม่คิดจะประหยัดไฟในตัวกูบ้างหรือไงมึงรู้ไหมว่าความร้อนในตัวกูตอนนี้มันสามารถจะทอดไข่ให้สุกได้เลยนะโว้ยกูขอร้องแล้วปิดไฟให้กูหน่อยเถอะก่อนที่กูจะลาออกจริงลาก่อนนะ